สวัสดีค่ะในบทเรียนที่ผ่านมานะคะเราเข้าใจความหมายสาเหตุและปัจจัยการเกิด HAI จากการทาสายสวนต่างๆกันไปแล้วทุกคนคงจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้ป่วยที่เราดูแลกำลังเผชิญกับการติดเชื้อ HAI เรากำลังจะมาไขข้อสงสัยนั้นกันนะคะเรากำลังพูดถึงการวินิจฉัย HAI ที่เกิดจากการทาสายสวนต่างๆค่ะหลังจากนี้ทุกคนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวินิจฉัย PEPSI, WAP และ CAUTI ค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่การวินิจฉัยเคลปซีหรือการติดเชื้อในกระแสเลือดที่สัมพันธ์กับสายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางกันนะคะ สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางหมายถึงสายสวนที่ใช้สำหรับการให้ยา สารน้ำหรือสารอาหารที่ไม่สามารถให้ทางหลอดเลือดดำส่วนปลายได้ หรือใช้สำหรับการฟอกไต การแลกเปลี่ยนพลาสมาหรือวัตถุประสงค์อื่นๆ โดยมีปลายสายสวนสิ้นสุดอยู่ในหลอดเลือดดำใหญ่ใกล้หัวใจในการวินิจฉัยเคลปซีมีเกณฑ์เกี่ยวกับระยะเวลาการใช้สายสวนหลอดเลือดดำกลางที่สำคัญ โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ค่ะ ประการแรกจะต้องมีการใช้สายสวนหลอดเลือดดำดังกล่าวมาแล้วมากกว่า 2 วันปฏิทิน โดยวันที่เปิดใช้สายวันแรกจะนับเป็นวันที่ 1 ปฏิทินค่ะ และประการที่ 2 คือ ณ วันแรกที่เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด หรือ 1 วันก่อนเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดจะต้องยังมีการใช้สายสวนหลอดเลือดดังกล่าวอยู่ การพิจารณาทั้ง 2 ข้อนี้จะช่วยยืนยันความสัมพันธ์ของการติดเชื้อในกระแสเลือดกับสายสวนหลอดเลือดดำค่ะ นอกจากระยะเวลาการคาสายสวนแล้ว การวินิจฉัยเคลปซียังต้องพิจารณาจากอาการและการแสดงทั่วไปของผู้ป่วย ร่วมกับผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ ซึ่งต้องมีครบถ้วนใน 2 ข้อต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกคือการเพาะเชื้อในกระแสเลือดหรือ Hemoculture มากกว่าหรือเท่ากับ 1 ขวด โดยเชื้อที่พบจะต้องเป็นเชื้อที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดจริง หรือเป็นพาโทเจน 2. เชื้อที่พบต้องไม่สัมพันธ์กับการติดเชื้อตำแหน่งอื่น ๆ ในร่างกาย ผู้ป่วยอาจมีอาการและการแสดงของเคลปซีดังต่อไปนี้ มีไข้สูงหนาวสั่น ความดันโลหิตต่ำ มีอาการบวมแดงหรือมีหนองรอบตำแหน่งแผลสายสวนค่ะ ถัดมาเรามาดูการวินิจฉัยแวบหรือปอดอักเสบที่สัมพันธ์กับการใช้เครื่องช่วยหายใจ ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญในผู้ป่วยที่ใช้ท่อช่วยหายใจและใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะสำหรับแวบมีเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องได้แก่ เกณฑ์เกี่ยวกับระยะเวลาการใส่ท่อและใช้เครื่องช่วยหายใจ และเกณฑ์เกี่ยวกับอาการและการแสดงและผลตรวจยืนยันเช่นเดียวกับเคลปซีแต่เกณฑ์เกี่ยวกับอาการและการแสดงแบ่งออกเป็น 3 ส่วนประกอบด้วย ผลการอ่านภาพรังสีทรวงอก อาการและอาการแสดงทั่วไปและอาการและการแสดงทางเดินหายใจค่ะสำหรับเกณฑ์เกี่ยวกับระยะเวลาการใส่ท่อและใช้เครื่องช่วยหายใจเช่นเดียวกับเคลปซีค่ะผู้ป่วยต้องได้รับการใส่เครื่องช่วยหายใจมากกว่า 2 วันปฏิทินเป็นต้นไปและณวันแรกที่เกิดอาการปอดอักเสบหรือ 1 วันก่อนเกิดอาการปอดอักเสบจะต้องยังคงมีการใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ส่วนเกณฑ์เกี่ยวกับอาการและการแสดงและผลตรวจยืนยันข้อแรกผลการอ่านภาพรังสีทรวงอกตั้งแต่ 2 ภาพขึ้นไปพบความผิดปกติที่อาจแสดงถึงภาวะปอดอักเสบซึ่งเกิดขึ้นใหม่และไม่หายไปหรือเป็นมากขึ้นอย่างน้อย 1 ข้อต่อไปนี้ Infiltration Consolidation และ Cavitation ค่ะเกณฑ์ข้อต่อไปคือมีอาการและอาการแสดงทั่วไปอย่างน้อย 1 ข้อต่อไปนี้มีไข้มากกว่า 38 องศาเซลเซียส มีภาวะลิวโคพีเนียหรือเม็ดเลือดขาวน้อยกว่า 4,000 ต่อไมโครลิตร หรือภาวะลิวโคไซโทซีสที่มีเม็ดเลือดขาวมากกว่า 12,000 ต่อไมโครลิตร ระดับความรู้สึกตัวผิดปกติในผู้ป่วยที่มีอายุมากกว่า 70 ปี โดยไม่พบสาเหตุอื่น ต่อไปเป็นเกณฑ์เกี่ยวกับอาการและการแสดงของทางเดินหายใจต้องมีอาการอย่างน้อย 2 ข้อต่อไปนี้ มีเสมหะเป็นหนองหรือลักษณะเสมหะเปลี่ยนไปหรือมีเสมหะมากขึ้น
หรือต้องดูดเสมหะบ่อยขึ้น ไอหรือไอรุนแรงขึ้น หายใจลำบากหรือหายใจเร็วขึ้น ตรวจพบเสียง rales หรือ bronchial breathdown การแลกเปลี่ยนอากาศแย่ลง ได้แก่ oxygen desaturation เช่น มีค่า PF ratio น้อยกว่า 240 หรือมีการเพิ่ม oxygen requirement หรือ ventilation demand ที่แสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยมีความต้องการในการใช้ความเข้มข้นออกซิเจนมากขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือเกณฑ์ในการวินิจฉัย WAP ค่ะ สุดท้ายเรามาดูการวินิจฉัย CAUTI หรือการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะที่สัมพันธ์กับการคาสายสวนปัสสาวะกันนะคะ ในการวินิจฉัย CAUTI ผู้ป่วยจะต้องมีการคาสายสวนปัสสาวะมาแล้วมากกว่า 2 วันปฏิทิน โดยวันที่ใส่สายสวนปัสสาวะนับเป็นวันที่ 1 ของปฏิทิน และณวันแรกที่เกิดการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะหรือ 1 วันก่อนเกิดการติดเชื้อจะต้องยังมีการคาสายสวนปัสสาวะอยู่ค่ะ และผู้ป่วยต้องมีอาการและการแสดงทางคลินิกอย่างน้อย 1 ข้อ ร่วมกับผลตรวจปัสสาวะ อาการแสดงอย่างน้อย 1 ข้อต่อไปนี้ค่ะ มีไข้มากกว่า 38 องศาเซลเซียส มีอาการกดเจ็บบริเวณหัวเน่า เจ็บหรือกดเจ็บบริเวณบั้นเอว กลั้นปัสสาวะไม่ได้ ปัสสาวะบ่อย และปัสสาวะแสบขัด โดยอาการเหล่านี้ต้องไม่เกิดจากสาเหตุอื่น และผู้ป่วยต้องมีผลตรวจเพาะเชื้อในปัสสาวะ พบเชื้อแบคทีเรียไม่เกิน 2 ชนิด และมีเชื้ออย่างน้อย 1 ชนิดที่มีปริมาณมากกว่าหรือเท่ากับ 100,000 โคโลนีต่อมิลลิลิตร บทที่ 1 จบไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าใจ HAI จากการคาสายสวนต่างๆมากขึ้น แต่การเข้าใจเพียงความหมาย สาเหตุ และการวินิจฉัยอย่างเดียวคงไม่เพียงพอค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เราต้องรู้ถึงมาตรฐานการดูแลเพื่อป้องกัน CLEPSY, WAP และ CAUTI ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปต่อที่บทเรียนที่ 2 กันเลยค่ะ